เมื่อเราพูดถึงนิวซีแลนด์เราคงจะเห็นภาพธรรมชาติที่สวยงามฝูงแกะและบ้านเมืองที่เงียบสงบแต่นิวซีแลนด์มีดีมากกว่าที่เราเห็นนิวซีแลนด์ได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกอันดับที่ 8 ประจำปี 2023 จากการจัดอันดับของ US News พวกเขาโดดเด่นในด้านความสามารถในการปรับตัวหรือแก้ไขปัญหาเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือการรับมือต่อการระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะในช่วงแรกที่ได้รับคำชื่นชมไปทั่วโลกอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้นิวซีแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดในโลกคือการทุจริตที่ต่ำมากในปี 2023 นิวซีแลนด์มีความโปร่งใสไร้ทุจริตเป็นอันดับที่ 3 ของโลกสูงสุดในกลุ่มประเทศภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้วนิวซีแลนด์ทำได้อย่างไร I think the reason why we have been free from corruption for so long goes to the nature of our society. We are a society where there is a very high degree of confidence in public institutions. People think that they are independent, fair, and that they will be treated fairly by public institutions. We have a very high level of confidence in our democracy and that people's rights are respected and democratic rights are respected and their rights as citizens are respected. And we have powerful institutions such as the Auditor General, Ombudsman, the judiciary, the police, who oversee and ensure that corruption is not in our society. And one of the consequences of that is that we have a society that has a very low tolerance for corruption. So every citizen has an eye for ensuring that they are not subject to corruption. So from my personal experience, I have never experienced corruption in my life. And I think that experience builds confidence in the institutions and makes people intolerant of it when they do experience it. I'm not saying New Zealand is perfect because we do have corruption and we deal with it, but it is rare and I can't think of my life being affected by corruption. แต่อย่างไรก็ตามไม่มีประเทศใดในโลกที่ไร้การทุจริต 100% นิวซีแลนด์ก็เช่นกันท่านทูตโจนาธานเดลคิงบอกว่าหากเกิดการทุจริตขึ้นในสังคมของนิวซีแลนด์หนึ่งในเสาหลักที่จะมีบทบาทอย่างมากในเรื่องนี้คือสื่อมวลชนที่จะมีหน้าที่ตีแผ่นำเสนอข่าวสารเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้และสิ่งสำคัญที่สุดคือตำรวจจะต้องรีบเข้ามาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปจะเห็นได้ว่านิวซีแลนด์เป็นประเทศไร้คอร์รัปชันส่วนหนึ่งเป็นเพราะทุกฝ่ายของสังคมสามารถตรวจสอบได้และมีความโปร่งใสเจ้าหน้าที่มักไม่เข้ามาก้าวก่ายเรื่องปัจจัยพื้นฐานของผู้คนทำให้ชาวนิวซีแลนด์ไม่ได้กลัวเจ้าหน้าที่แต่ในทางกลับกันกลับมีการตรวจสอบและการถ่วงดุลเพื่อให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ภาครัฐทำหน้าที่ได้อย่างซื่อสัตย์ประกอบกับศาลที่เป็นอิสระสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญต่อเรื่องนี้อย่างยิ่งอีกทั้งนิวซีแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีรัฐบาลดีที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกหากไปดูการจัดอันดับประสิทธิภาพรัฐบาลโลกประจำปี 2023 จะพบว่านิวซีแลนด์อยู่ในอันดับ 10 ของโลกซึ่งพิจารณาจากการทำงานร่วมกันในภาครัฐโครงสร้างพื้นฐานสภาพแวดล้อมในการประกอบธุรกิจความมั่นคงทางการเงินรวมไปถึงการทุจริตอีกหนึ่งบทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากหลายๆประเทศที่มีอัตราการทุจริตต่ำนั่นคือประเทศเหล่านี้มักมีค่าครองชีพสูงแต่ก็ตามมาด้วยการเก็บภาษีที่มากเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีที่จะทำให้เกิดการทุจริตน้อยลงตามไปด้วยนิวซีแลนด์ก็เช่นกันที่แลกมาด้วยการเก็บภาษีที่ค่อนข้างสูงอย่างภาษีรายได้เก็บเป็นขั้นบันไดเริ่มจาก 10.5% เมื่อคุณมีรายได้สูงถึง 14,000 ดอลลาร์นิวซีแลนด์หรือ 33,000 บาทต่อปีไปจนถึง 39% หากคุณมีรายได้มากกว่า 180,000 ดอลลาร์นิวซีแลนด์หรือ 3.9 ล้านบาทต่อปี Well, I think that it's really admirable that Thailand is wanting to remove corruption and suppress corruption in Thailand. I think corruption is such a drain on an economy. It is so unfair. People see the injustice
they lose confidence in institutions, and so it is something that in a democratic society we should be trying to get rid of. Well, I think that in New Zealand, free media has been really important in combating corruption. So that when we do have cases, the media is very ferocious in exposing corrupt action and tracking it down. And I think that has been one of the strengths of our systems. เสรีภาพสื่อนิวซีแลนด์อยู่ในระดับต้นๆของโลกร่วมกับเนเธอร์แลนด์ฟินแลนด์และเดนมาร์กนิวซีแลนด์เป็นประเทศจากภูมิภาคโอเชียเนียเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ในอันดับต้นๆท่ามกลางประเทศพัฒนาแล้วในแถบยุโรปเหนือสื่อนิวซีแลนด์มีบทบาทในการนำเสนอข้อเท็จจริงต่อสาธารณะเฝ้าระวังการใช้อำนาจโดยมิชอบและให้พื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งส่งผลให้ประชาชนมีความเข้าใจในประเด็นทางสังคมและการเมืองที่ซับซ้อนได้นอกจากนี้นิวซีแลนด์ยังมีกฎหมายปกป้องเสรีภาพในการแสดงออกมีกฎหมายที่อนุญาตให้สื่อและประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงข้อมูลรัฐได้ดังนั้นการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐจึงไม่ใช่เรื่องยาก Well, I think that Thailand is doing some initiatives that will help. Thailand has just lodged its letter of intent to join the OECD, which is the Organisation for Economic Cooperation and Development, which is a grouping that New Zealand is a member of. And as part of that exercise, Thailand will have to meet certain standards, including standards on anti-bribery rules. So we will be working with Thailand to assist Thailand lift its institutions and standards to meet the requirements of the OECD. And Thailand is clearly thinking of doing that because it wants to benchmark itself against other democratic countries and to be seen as a country of high standards. Having set that ambition for itself, I think that we can work with Thailand to assist it to get to where it wants to get to. We have cooperation between our institutions, between our Ombudsman's Office and your Ombudsman's Office. We would be pleased to cooperate with other institutions of the Thai government and share our experience and what we do, what works for us, so that they can make decisions about how or if they would apply them in Thailand. กล่าวโดยสรุปก็คือนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ทุจริตต่ำได้ก็เพราะปัจจัยหลายข้อไม่ว่าจะเป็นความโปร่งใสตรวจสอบได้และเสรีภาพของสื่อซึ่งส่งผลให้พวกเขามีรัฐบาลที่ดีติดอันดับโลกและสิ่งหนึ่งที่สะท้อนว่านิวซีแลนด์ปลอดทุจริตมากที่สุดชาติหนึ่งของโลกนั่นคือพาสปอร์ตของนิวซีแลนด์ที่ได้รับการยอมรับให้เข้าได้ในเกือบทุกประเทศบนโลกใบนี้ What is the effect for the people of New Zealand? Well, we're very proud of the fact that we are free, largely free of corruption, and we want to stay that way. We really like the fact that if we are stopped by the police for a traffic infringement, that the system works for us. We're really proud of the fact that if we go to court, that I will be treated the same way as anyone else in my country will be treated. We're really proud of the fact that our Parliament holds our executive to account, that our judiciary is truly independent of our executive, and those structural things, I think, are treasures that we need to look after and nurture and guard because they give me a high degree of confidence in my society. ความโดดเด่นเหล่านี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวนิวซีแลนด์ทั้งประเทศและต้องการจะรักษาคุณค่านี้ให้คงอยู่ต่อไป